กราบสวัสดีผู้ชมท่านนะครับวันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่ในเกมขับรถไฟของเกาหลีแล้วนะครับเกมนี้นะครับใครอยากเล่นนะครับไปเติมเอานะครับเสียตังค์นะครับผมไม่ได้แจกให้ฟรีนะครับแค่นี้แหละครับเดี๋ยวเราไปเริ่มคลิปกันเลยนะ